ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมนี่พบกับผมนะครับพานนัดนะครับแล้วก็นี่วันนี้พานบาวว่างกับพานอุ่นนะครับนี่มาตัวกันทำแล้วครับนี่คนเลี้ยงผึ้งต่อการผักกล้องคนเลี้ยงผึ้งก่อนนะครับวันนี้เป็นงานช่วยเหลือนะครับเป็นบ้านนายกนะครับนายกอบตนะครับติดเกาะกลางเก้านี่ครับป่าพอใกล้ๆนะครับหลังนี่มีคนลึกหลวงนะครับลองของนะครับหลังนี้มีคนลองของนะครับขึ้นลิฟต์นะครับขึ้นมาคืนบ่ใส่ชุดใส่อย่างสักอย่างนะครับดูครับนะครับเห็นตรงที่ผมนี่ก็อันนี้ไม่ซาวนะครับผมมาหัวจะขึ้นไปย่าอย่างนะครับนี่ต่อยด้านบนครับหลังนี้ก็น่าจะมี4 บวกครับน่าจะมี4ขึ้นนะครับตรงกลางครับความสูงอะพอสมควรนะครับนะครับหันว่าคนขึ้นนี่ก็เข้าโรงพยาบาลนะครับโดนจี้นะครับนะครับอยู่เขตใกล้บ้านนะครับอยู่ในตีเปิดนะครับนี่เจ้าของเป็นให้เอาออกนะครับญาติให้เอาออกนะครับเดี๋ยวก็จะฆ่าแม่มันตัวนะครับจะยาพ่นนะครับคลิปนี้ห้ามดราม่านะครับโอเคครับเดี๋ยวไปแต่งตัวกันนะครับเดี๋ยวรอติดตามใครกันครับคงจะบาลุดมือยังคลิปที่แล้วนะครับตีหัง15 บวกนะครับหลังนี้น่าจะง่ายกว่านะครับหลังนั้นเจ็บใจยังไม่หายแล้วครับหลังใหญ่ครับโอเคครับเดี๋ยวไปแต่งตัวกันครับโป๊กับท่านอันนี้จะถึงว่ามีเทียบได้เส้นหรอเดี๋ยวขออนุญาตแต่งตัวกันนะครับก็ทีเดียวเส้นเดียวก็มันยก เส้นแดงอะไรก็ได้หรอเส้นแดงก็มีหรอ เส้นแดงยาวกว่าไง แล้วก็เส้นนี้นะครับ60 เมตรนะใส่แบตเตอรี่แล้วก็เทสให้หน่อยครับเพื่อความอุ่นใจนะครับ ต้องใช้เซฟตี้ไหมตะกอนต้องใช้เซฟตี้ไหม นะครับขนมติ๊ก ต้น ครับ เอ็นก็ตอบมีชุดกันหรออะไรหรอนี่ก็ได้ตุ้มก็ได้นะตุ้มเปล่าไป ไม่ตุ้มนั่นแหละต้นมันเอียงนะครับเดี๋ยวอาจจะให้พันดาวต่อคอยถึงมือแหลกนะครับต่อขึ้นไปแล้วเดี๋ยวผมจะลงท่อเล็กทิ้งน้อยขึ้นไปนะครับต้นมันขึ้นยากครับ
องอย่างตอบต้องครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันใต้ต้นนะครับรุ่นไทยด้วยครับสวยงามก็นะครับเริ่มแล้วครับพันบาเป็นมือแรกนะครับบนนะครับต่อด้านบนปูนนะครับวิธีตอกช้อยของผมเขาก็จะเป็นสลับฟันฝานะครับใต้ขวางนะครับแล้วก็สลับไปปุ่นนะครับแล้วก็ไปปุ่นนะครับจะยืนง่ายกว่าตอกตรงนะครับต้นมันใหญ่นะครับแรงสั่นสะเทือนนิดน้อยนะครับแม่มันถึงยังบะลงนะครับในการอุ่นครับทางนี้จะเตรียมพร้อมแล้วครับราคาแม่มันตัวนี้นะครับอันตรายครับครับเดี๋ยวไปเจอกันด้านบนครับผมครับสวัสดีครับสวัสดี FC บนต้นนะครับตอนนี้ได้ขึ้นมาถึงหลังแล้วนะครับหลังซอยด้านหลังอย่างนี้หลังใหญ่นะครับพอสมควรนะครับเดี๋ยวต้องใส่กิ่งนี้ออกไปนะครับกิ่งน้อยนี่นะครับเอาไปหาหลังนะครับเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตสวมหลังก่อนนะครับ
ชือกดึงเชือกครับแล้วก็ครับครับเดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างครับผมจะขออนุญาตลงกันนะครับฝนตกครับเรียบหมดเลยสวัสดีครับสวัสดี FC ด้านล่างครับผมฝนตกครับฝนตกหนักเลยเป็นฝนเป็นลมนะครับลงเกลือมาได้นะครับหมื่นครับอ้ามเลยนะครับลงมาแล้วเขาอาร์มเหรอ อามแล้ว เขาอาร์มเหรอนะครับโอ้โหตั้งกองทุกคนครับโอ้โหเต็มครับน้องนี่
ยอดครับเต็มหมดเลยนะครับเขาอามครับครับดูครับโอ้โหนะครับดูครับดูครับดูแต่ละแผ่นครับเขาอามนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเขานะครับได้ทำคลิปนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆดีๆนะครับจะได้บ่พลาดนะครับนี่ครับโอ้ได้เยอะครับได้เยอะครับตรงนี้ขึ้นอยู่ครับมาดูแผ่นสุดท้ายกันครับโอ้โหแผ่นสุดท้ายกับตรงนี้นะครับอย่างนี้คือครับผมดูครับผลงานวันนี้ครับผมเดี๋ยวนี้ผมจะไปจะตีนะครับครับอย่างนี้คือครับเข้าน้ำเรียบร้อยครับแล้วเข้าย่ำตะเหลืองครับครับเห็นไหมครับถือว่างามนะครับนี่นะครับโอ้ยอย่างที่ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเหมือนในลงคลิปครับเพราะว่าบ่มีเวลานะครับทานอุ่นก่อนไปเลี้ยงพึ่งเชียงใหม่นะครับผมก็พันดาวก็หาอยู่ครับมาคลิปก็ไม่ได้ลงนะครับบางทีฝนตกก็ไม่ได้ลงนะครับคลิปไม่ได้ถ่ายนะครับคลิปสุดท้ายที่ผมลงก็คือขออ่านลัง15 กิโลบวกนะครับที่มันตกนะครับอันนี้ก็เอาอีกหลายลังอยู่ครับแล้วก็ไม่ได้ถ่ายนะครับมีโอกาสได้มาถ่ายลังนี้ให้พอก็เดี๋ยวเชื่อนะครับเข้าอาร์มครับลังนี้สังเกตเข้าอาร์มง่ายๆก็คือ
ดูเขาออกเสียเยอะผิดปกตินะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับไปแล้วครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ฝนตกหนักใช่ไหมครับ